วัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นะครับพบกับเราได้เป็นประจำครับทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 4 ของเดือนตั้งแต่เวลา 5:30 นาทีเป็นต้นไปนะครับและเป็นประจำครับสำหรับในช่วงแรกเราก็ได้นำข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานการถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตข้าวให้ปฏิบัติได้จริงภายใต้โครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวณศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและประชาชนทั่วไปที่สนใจได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิตสามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตข้าวตลอดจนแก้ไขปัญหาในการผลิตข้าวซึ่งการจัดแสดงนิทรรศการนี้ได้มีการสาธิตการใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่เพื่อลดต้นทุนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมสร้างโอกาสในการผลิตข้าวคุณภาพดีเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นข้าวถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศดังนั้นการนำเทคโนโลยีทางการเกษตรและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมาเป็นตัวช่วยยกระดับมาตรฐานการผลิตข้าวให้สอดคล้องกับทิศทางการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งให้ความสำคัญกับการผลิตที่ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการผลักดันเกษตรมูลค่าสูงการแปรรูปสินค้าและการใช้ตลาดสมัยใหม่เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างมั่นคงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ผักณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมเกษตรผู้ปลูกผักผ่านระบบส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่นำร่องในพื้นที่4อำเภอต้นแบบได้แก่อำเภอเมืองพังงาอำเภอทับปุดอำเภอตะกั่วป่าอำเภอท้ายเหมืองและหลังจากนั้นได้ขยายผลไปสู่อำเภอตะกั่วทุ่งทำให้ปัจจุบันมีเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมแปลงใหญ่ผักแล้วจำนวน5กลุ่มมีสมาชิกทั้งสิ้น169รายพื้นที่เพาะปลูกรวม131ไร่ซึ่งศูนย์สปก.แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนใช้แก้ไขปัญหาด้านการเกษตรซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการจัดการฟาร์มด้วยระบบอัจฉริยะสามารถให้เกษตรกรมาเรียนรู้และปฏิบัติได้ซึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการพัฒนาภาคการเกษตรให้มีความก้าวหน้าและลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังสามารถต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้อีกด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินปี 2566 ณ จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติแก่หมอดินอาสาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมอดินอาสาและเจ้าหน้าที่เพิ่มขวัญกำลังใจและความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายหมอดินอาสามีการนำเสนอความรู้ด้านเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินเพื่อความยั่งยืนกรมพัฒนาที่ดินได้เริ่มโครงการหมอดินอาสารวมระยะเวลา28ปีซึ่งหมอดินอาสามีทั้งหมด4ระดับแบ่งเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดได้รับการพัฒนาศักยภาพและเป็นตัวแทนช่วยประสานงานประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านพัฒนาที่ดินไปสู่เกษตรกรและผู้ที่สนใจปัจจุบันมีหมอดินอาสาจำนวน 77,688 รายและหมอดินจำนวน354รายถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดให้มีวันหมอดินอาสาขึ้นในวันที่10กุมภาพันธ์ของทุกปีโดยในปี 2566 นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดหมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตตลาดเพื่อแสดงถึงการพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้เป็นผู้ประกอบการผ่านช่องทางการตลาดหรือการตลาดที่ตอบสนองความต้องการของตลาดและผู้บริโภคถือเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 1ตลาดนำการผลิตที่เร่งส่งเสริมด้านการตลาดผลักดันให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการจากหยดน้ำหยดเล็ก
รวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิตให้ผลผลิตให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดินให้ทำกินได้ทุกวันมาช่วยกันรักษาและดูแลใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดินด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคงภาคการเกษตรมั่งคั่งทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไปคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับคุณรุ่งเรืองไร้รักษาครับเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำไร่ประจำปี 2565 ครับผู้ซึ่งประกอบอาชีพทำไร่สับปะรดนะครับซึ่งมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบครบวงจรครับมีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ครับและใช้พื้นที่ของตนเองเป็นศูนย์สพกถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้อีกด้วยครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับคุณรุ่งเรืองไร้รักษาเกษตรกรจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ที่มีความชำนาญในการทำไร่สับปะรดมาอย่างยาวนานโดยแนวคิดในการพัฒนาและปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรมีการวางแผนการผลิตอย่างเป็นระบบให้ความสำคัญกับมาตรฐานและคุณภาพของผลผลิตรวมไปถึงมีการพัฒนาผลผลิตผ่านการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของตลาดอันนำไปสู่การสร้างรายได้อย่างมั่นคงสวัสดีครับผมรุ่งเรืองไร้รักษาเป็นเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดผลสดของอำเภอหัวหินและเป็นประธานศูนย์สปก.ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรคือเดิมเนี่ยผมเป็นคนจังหวัดราชบุรีคือย้ายมาอยู่ที่อำเภอหัวหินเนี่ยอยู่ตำบลหินเหล็กไฟเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2515โดยมาเริ่มทำอาชีพการปลูกข้าวปลูกละหุงในครั้งแรกแล้วก็มีเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยได้ปลูกสับปะรดแล้วผมลองซื้อไปชิมดูว่าสับปะรดเนี่ยรสชาติค่อนข้างจะดีก็เลยได้ซื้อหน่อไปปลูกขยายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515เรื่อยมาแต่ท้องนั้นยังทำเป็นผลสดอยู่เนื่องจากไม่มีโรงงานก็จะขายเข้าไปสู่ปากของตลาดเมื่อปีพ.ศ. 2520 กว่าเนี่ยผมก็เริ่มผลิตสับปะรดส่งโรงงานจนมาเมื่อปี38เนี่ยถึง40เนี่ยสับปะรดตอนนั้นช่วงนั้นตกต่ำอย่างหนักผมเกษตรกรเนี่ยทำแล้วค่อนข้างจะไม่มีกำไรและขาดทุนด้วยเนื่องจากว่าราคาบาทเศษแล้วขายไม่ได้ในช่วงนั้นก็จึงได้เปลี่ยนแนวคิดเพราะเราเคยทำผลสดเนี่ยก็เลยหันมาทำผลสดจริงๆวิธีการดูแลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทัทีเดียวเนื่องจากว่าสับปะรดผลสดเนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปแบบนิดนึงแต่ว่าวิธีทำยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าผลสดเนี่ยเราจะมาทำสับปะรดปีเดียวเนื่องจากว่าสับปะรดโรงงานเนี่ยสามารถไว้หลายปีได้2 ปีบางคนไว้ถึง 4-5 ปีได้แต่ว่าผลสดเนี่ยเราจะไว้หลายปีไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากสับปะรดปีเดียวเนี่ยเราจะควบคุมได้ควบคุมปริมาณได้และควบคุมคุณภาพได้เพราะถ้าทำสับปะรดไว้หลายปีเนี่ยพอมีหลายปีมันมีหลายหน่อเนี่ยแล้วต้นมาล้มเนี่ยพอมันล้มไปสมมุติว่ามี2 หน่อเนี่ยล้มไปทับกันแล้วเนี่ยคุณภาพลูกข้างล่างเนี่ยจะไม่ได้การผลิตเนี่ยคือเดิมเนี่ยผมก็อาจจะผลิตส่งโรงงานทั่วไปก็ไม่ได้มีรูปแบบในการผลิตมากนักก็คือใส่ทำตามเขาเนาะแต่พอมาทำผลสดเนี่ยเราก็ต้องเริ่มมาเรียนรู้ตัวไหนที่ดีแล้วก็เก็บเอามาทำก็คือ1เลยที่มาทำผลสดเนี่ยที่เห็นชัดๆก็คือแยกหน่อเพราะว่าคนทั่วไปเขาจะไม่แยกหน่อเลยแต่เราพอมาทำผลสดเนี่ยต้องแยกให้เป็น3 ขนาดก่อนเพื่อง่ายต่อการจัดการเพราะว่าจะมาปลูกเป็นบล็อกก็คือบล็อกใหญ่บล็อกกลางแล้วบล็อกเล็กก็คือแล้วมันจะช่วยกระจายผลผลิตในแปลงเราด้วยก็1แล้วก็2เนี่ยก็คือการเตรียมทำผลสดเนี่ยต้องมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพราะว่าเราเนี่ยจากทำโรงงานเราไม่เคยใช้แต่ก็ใช้แต่ปุ๋ยไนโตรเจนหรือว่าปุ๋ยน้ำตาลทราย
แต่พอมาทำเป็นผลสดเนี่ยเราต้องทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมา แล้วก็หมักแล้วเอาไปใส่ไร่ละตันนะครับ เพื่อให้ดูดซับสารอาหารที่เราให้ไปให้ได้สมบูรณ์นะครับ เพราะสับปะรดเนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยรสชาติจะคุมยาก แต่ถ้ามีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยแล้วสับปะรดเนี่ยดูดธาตุอาหารดีเนี่ยเราให้อะไรเขาไปเนี่ยเขาก็จะดูดซับเข้าไปดีครับผมหันมาทำสับปะรดผลสดแล้วเนี่ยก็หาสายพันธุ์ต่างๆ มาทดลองก็ในบ้านเราเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์มากก็คือจะหาตาสีทองพันธุ์ภูเก็ตแล้วก็พันธุ์นางแลเข้ามาทดลองแต่ว่าสิ่งที่ผมถูกใจเนี่ยก็คือพันธุ์เพชรบุรีจึงจับเพชรบุรีเนี่ยมาทำตลาดเป็นตัวแรกแล้วก็ค่อยเอาแปลงทดลองเนี่ยค่อยๆจับเอาขึ้นมาก็เอาตาสีทองมาทำตลาดเป็นพวกปอกสับหรือว่าเข้าตลาดทั่วๆไปอีกทางหนึ่งส่วนเพชรบุรีเนี่ยเราทำขายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาก็ผมได้ทดลองก็คือตัว MD2 เนี่ยหรือตอนหลังเนี่ยทางจังหวัดได้เอามาตั้งในแบรนด์สยามโกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตอนนี้เรากำลังเตรียมขอ GI แต่ยังไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้วครับแล้วก็มีอีกตัวนึงซึ่งเป็นน้องใหม่เนี่ยก็คือที่ทำอยู่เนี่ยก็มีไต้หวันอีกตัวไต้หวันเบอร์ 17ครับจริงๆแล้วการทำผลสดเนาะหนึ่งเลยเราต้องมีการตั้งใจนะครับที่จะผลิตให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้รับในสิ่งที่ดีครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะผลิตเนี่ยผมได้คิดไว้ในใจแล้วว่าผมจะต้องผลิตสับปะรดผลสดเนี่ยให้กับผู้บริโภคที่ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยตอบรับเพราะว่าผมเองเนี่ยตอนแรกๆทำไม่ได้มีสื่อก็อาศัยปากต่อปากเพื่อพอผลิตแล้วเนี่ยผลผลิตเรามีคุณภาพเนี่ยคนกินเขากินแล้วถูกใจเนี่ยเขาจะบอกต่อให้แล้วบอกต่อกันไปเป็นวงกว้างจนสื่อรู้ครับสื่อก็เข้ามาทำแล้วทีนี้มันก็กลายเป็นวงกว้างขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยการผลิตสับปะรดเนี่ยผลสดเนี่ยมันต้องมีแบรนด์นะถ้าไม่มีแบรนด์เนี่ยคนก็จะไม่จำก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้แบรนด์เป็นที่รู้จักก็ผมทำสับปะรดเพชรบุรีอยู่แล้วก็เลยเอาตัวเพชรบุรีเนี่ยมานำหน้าแล้วก็เอาตัวชื่อผมเนี่ยครับเข้าไปตามก็คือเป็นแบรนด์สวนเพชรรุ่งเรืองครับคือเดิมเลยเนี่ยที่เราเริ่มทำตลาดนะครับเราจะเริ่มออกไปแนะนำในใกล้เคียงก่อนก็คือผมไปทำตลาดตอนแรกเลยเนี่ยก็ไปทำอยู่ที่ข้างโกลเด้นเพจนะครับโดยใช้วิธีการจดโอท็อปเข้าไปขายของดีของจังหวัดประจวบณศูนย์โอท็อปแล้วเมื่อตรงนั้นตลาดติดแล้วเนี่ยผมก็เริ่มขยายพื้นที่การจำหน่ายเนี่ยกลับมาขายที่หน้าสวนเพราะเนื่องจากว่าพอนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วเนี่ยก็จะไปตลาดจุดเดียวก็ไม่ใช่เมื่อเขาโทรมาก็จะแนะนำที่หน้าสวนเราก็กลับมาทำหน้าสวนอีกที่หนึ่งแล้วก็เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนาะเมื่อโควิดระบาดเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาในพื้นที่ไม่ว่าเป็นตลาดโกลเด้นเพชรก็ดรอปหน้าสวนก็ดรอปเนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวก็พอดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ได้มาชวนว่าให้เข้าทำเกษตรออนไลน์ครับกับกรมผมก็เป็นหนึ่งในเกษตรออนไลน์ของกรมครับซึ่งตัวนี้ซึ่งช่วงโควิดเนี่ยตอบโจทย์ดีมากเนื่องจากคนไม่มาเดินทางมาแต่ว่าเขาสามารถสั่งมาที่สวนแล้วเราส่งให้ได้เลยก็จริงๆเราทำผลสดมันก็ต้องมีของที่ตกไซส์อยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งเป็นผลสดได้เราก็เอาไปจำหน่ายผลสดส่วนที่ตกไซส์ที่เหลือเนี่ยหรือว่าส่งไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปแปรรูปเป็นสับปะรดกวนอย่างตัวฉีกตาเนี่ยเราทำแบรนด์ฉีกตากวนมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มผลิตสับปะรดผลสดเลยตั้งแต่ปี 40 เลยเพราะว่าเราต้องเตรียมการตั้งแต่ต้นแล้วว่าผลผลิตที่เหลือเราจะไปทำอะไรก็จะใช้ตัวทีแรกเลยเนี่ยจะใช้ฉีกตาล้วนเลย
แต่พอเรามาทำหลายๆสายพันธุ์เนี่ยเราก็ใช้หลายๆสายพันธุ์เข้าไปมิกกัน เพราะเนื่องจากบางตัวเนี่ยอย่างเช่น MD2 เนี่ยเนื้อเขาละเอียดถ้าไปกวนอย่างเดียวเนี่ยมันจะแน่นแต่ว่าตัวฉีกตาเนี่ยเนื้อเขาจะรวม เราก็ไปมิกกัน โดยใช้ฉีกตาเนี่ย50 แล้วก็ใช้ตัว MD2 เนี่ยหรือสยามโพลเนี่ย50 หรือว่าเอาตาดเอาไต้หวันเนี่ยไปเติมอีก50 เพราะว่ากระทะเนี่ยต้องใช้160กิโลในการกวนและจะได้ผลผลิตที่กวนเสร็จแล้วเนี่ยที่16กิโลก็จริงๆแปลงใหญ่เนี่ยคือเริ่มต้นจากเราตั้งศูนย์สปก.ก่อนนะครับเราก็รวมเกษตรกรอยู่แล้ว30รายแล้วเมื่อรัฐบาลเนาะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้ทำแปลงใหญ่ก็เลยมาชวนในสมาชิกเกษตรกรที่รวมอยู่ในศูนย์สปก.เนี่ยบางส่วนเนี่ยว่าเรามาตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ไหมใหม่ๆสมาชิกก็ยังไม่เอาครับแต่มาเมื่อปี61-62อะไรเนี่ยสมาชิกก็เริ่มมองเห็นว่าเมื่อเรารวมเป็นแปลงใหญ่แล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็จะมาส่งเสริมช่วยสนับสนุนอย่างแปลงใหญ่ของเราเนี่ยปีที่ผ่านมาก็ได้งบประมาณมา3 ล้านซึ่งเอามาซื้อพวกเครื่องจักรครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรก็เริ่มมองเห็นว่าเมื่อเรารวมตัวกันแล้วเนี่ยเราสามารถจะรวมกันได้แล้วผลผลิตที่ผลิตแล้วเนี่ยสามารถจะมารวมกันจำหน่ายได้ครับเนื่องจากตอนที่ผมตั้งศูนย์สปก.ใหม่ๆเนี่ยผมได้แนะนำให้เกษตรกรได้ปลูกสับปะรดแต่เกษตรกรตอบกลับมาว่าก็ลองทำให้ดูก่อนถ้าสมมุติว่าสปก.เนี่ยทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวสมาชิกจะมาทำตามและ2 ปีหลังเนี่ยสมาชิกเริ่มเข้ามาทำกันเยอะมากขึ้นแล้วครับเพราะเนื่องจากว่ามองเห็นแล้วว่าผลสดเนี่ยทำแล้วมันได้ราคามากกว่าสับปะรดโรงงานอย่างชัดเจนคือเดิมผมทำโรงงานเนี่ยต้องใช้พื้นที่50 ไร่เพื่อจะทำสับปะรดให้ได้500 ตันเพื่อเข้าส่งโรงงานก็ขายสมมุติว่าถ้าโลนึงปีนึงก็ได้ไม่เกิน1 ล้านกว่าบาทต้องใช้พื้นที่50 ไร่แต่ถ้ามาทำผลสดเนี่ยแค่10 ไร่ครับมันสามารถได้เท่ากับตัวที่เราทำนี้เยอะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยตรงนั้นเยอะแล้วก็ค่าลงทุนเราก็ไม่ต้องมาลงทั้ง50 ไร่เราแค่มาลงแค่10 ไร่เนี่ยมันลดต้นทุนได้เยอะเลยครับและผลผลิตเนี่ยดีฝ่าครับตรงนี้ก็ที่มาเรียนรู้เลยหลักเลยก็คือเพราะว่าในศูนย์สปก.เราเป็นทำผลสดเนาะเขาก็จะมาเรียนรู้เรื่องการทำผลสดเนื่องจากตอนเนี้ยต่างจังหวัดได้เอาศูนย์สปก.เนี่ยของอำเภอหัวหินเนี่ยเป็นจุดนำร่องเพื่อควบคุมคุณภาพให้เป็น1 เดียวของจังหวัดนะครับก็โดยเอาศูนย์สปก.ของหัวหินเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรทั้งจังหวัดครับคือวิธีการนะครับก็คือผมเนี่ยจะใช้วิธีการทำให้ดูแล้วก็ทำปฏิทินให้กับเกษตรกรดูเพื่อให้เขาผลิตตามแผนให้ได้แล้วก็ในศูนย์สปก.เราเนี่ยเราก็มาผลิตผ่าจุกนะครับหน่อพันธุ์เนี่ยแจกกับเกษตรกรคนละ1,030 คนก็ 30,000เพื่อเอาไปทดลองนำร่องดู แต่อันเนี้ยพอตอบโจทย์แล้วเขาก็ค่อยๆเข้ามาครับจากที่เราทำในแปลงใหญ่หรือว่าทำในศูนย์สปก.แต่เดี๋ยวนี้คนใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้ด้วยก็ค่อยๆขยายออกไปณปัจจุบันนี้ก็ขยายกันทั้งจังหวัดแล้วจริงๆต้องเปลี่ยนความคิดก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับผมว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้ผมเองเนี่ยเปลี่ยนมาตลอดเปลี่ยนจากรับจ้างมาทำเกษตรผสมผสานแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นสับปะรดโรงงานแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสับปะรดผลสดผมเองเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกษตรกรนะครับอยากจะทำสับปะรดผลสดให้สำเร็จเนี่ยคือเปลี่ยนแค่ความคิดนะครับแล้วมาเอาต้นแบบที่ได้สะสมไว้แล้วเนี่ยเอาไปใช้ผมว่าสำเร็จไม่ยากเนื่องจากผมก่อนที่จะสำเร็จเนี่ยผมได้ทดลองเป็น10 ปีแต่เกษตรกรเนี่ยอยากสำเร็จเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แค่ชั่วโมงหรือว่าสักวันหนึ่งเนี่ยสามารถมาผลิตได้เลยครับจริงๆถ้ามาเป็นกลุ่มนะครับก็แจ้งความประสงค์มาได้ที่ศูนย์เรายินดีครับที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ทั้งหมดหรือว่าจะมาส่วนตัวก็มาได้แต่ก็ติดต่อมาเพราะว่ามาเ
ผื่อเพราะว่าผมบางทีก็ต้องออกไปทำตลาดที่อื่นมันอาจจะไม่เจอต้องประสานมาก่อน แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลย จริงๆมาส่วนตัวก็ได้ หรือมาเป็นกลุ่มก็ได้ จากประสบการณ์ประกอบกับความมุ่งมั่น เพื่อที่จะพัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จ สามารถบริหารจัดการการผลิตการตลาดให้สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน ช่วยยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของครัวเรือน รวมถึงชุมชนให้ดียิ่งขึ้น สามารถยึดถือเป็นแบบอย่าง ตลอดจนจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และการนำองค์ความรู้ที่มีมาเผยแพร่ให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจรวมถึงแนวคิดในการสนับสนุนการรวมกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรได้อย่างยั่งยืนต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมครับและสำหรับช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับเราแนะนำองค์ความรู้จากคุณรุ่งเรืองไหลรักษามาฝากทุกท่านกันครับนั่นก็คือการขยายพันธุ์สับปะรดแบบผ่าจุกครับซึ่งรับรองว่าทำได้ง่ายประหยัดทั้งเวลาและประหยัดทั้งต้นทุนครับสำหรับขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ การใช้ต้นพันธุ์พืชที่ดีเป็นอีกปัจจัยในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จคุณรุ่งเรืองไร้รักษาเกษตรกรจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้นำแนวคิดการขยายพันธุ์สับปะรดแบบผ่าจุกมาใช้ในพื้นที่ของตนเองทำให้ได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงสามารถเพิ่มคุณภาพผลผลิตอีกทั้งยังมีขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยากอีกด้วยสำหรับวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้ 1. สารจับใบ 2. ยาต้านเชื้อราโดยสามารถใช้สารชีวพันธุ์อย่างเช่นเชื้อไตโคเดอร์มา 3. จุกสับปะรด 4. ดินปลูกและ 5. มีดขั้นตอนการทำเริ่มจากคัดเลือกผลสับปะรดที่ตรงตามลักษณะสายพันธุ์ตัดจุกออกจากผลทิ้งไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทประมาณ 7-10 วันเพื่อให้รอยแผลที่ตัดแห้งจากนั้นนำมาตัดใบส่วนปลายออกแล้วทำการผ่าจุกออกเป็น4ส่วนในทางยาวโดยให้ดึงไส้แกนกลางของจุกที่ผ่าแล้วออกนำไปจุ่มในสารกันเชื้อราแล้วนำมาผึ่งไว้ในที่แห้งจากนั้นนำจุกสับปะรดที่เตรียมไว้มาปลูกลงในดินต่อจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนำไปเพาะชำในที่ร่มรำไรในระหว่างนี้ให้รักษาความชื้นให้เหมาะสมจากนั้นเพาะชำเลี้ยงไว้อีก 4-5 เดือนก็สามารถนำต้นพันธุ์ไปลงปลูกในแปลงได้สำหรับการขยายพันธุ์สับปะรดแบบผ่าจุกนอกจากจะทำให้ได้ต้นพันธุ์ที่ดีแล้วต้นสับปะรดที่ได้จะมีการเจริญเติบโตที่สม่ำเสมอทำให้เกษตรกรสามารถวางแผนการปลูกและกำหนดช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวได้อย่างชัดเจนอีกทั้งยังเป็นการลดต้นทุนการผลิตด้านพันธุ์พืชได้อย่างดีอีกด้วยคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้และในครั้งต่อไปเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากกันนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ